ครับผมเราก็มาต่อกันนะผมก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับก็ตรวจดูคร่าวๆนะครับก็ไม่มีอะไรช็อตหรือไหม้เลยนะครับไม่มีอะไรระเบิดปะทุออกมานะอันนี้แค่คร่าวๆนะครับเคล็ดลับในการซ่อม power supply เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราจะต้องตรวจสอบอย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำความเข้าใจเนี่ยนะครับก็คือถึงอาการของเขานะครับอาการเราจะต้องซ่อมตามอาการนะครับมันก็จะซ่อมได้นะครับไม่ใช่ว่าอาการเสียอีกแบบหนึ่งแต่เราไปไล่จุดหนึ่งไปรื้อจุดหนึ่งนะครับมันก็จะตรวจหาสาเหตุไม่ได้นะครับไฟฟ้าเนี่ยหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะทำงานแบบมีลำดับขั้นตอนนะครับขั้นแรกเนี่ยไฟไม่เข้านะครับฟิลขาดหรือเปล่านะต้องเช็คเข้าไปแล้วยังไงต่อเข้าไปถึงไหนเข้าถึงคาปาซิเตอร์ไหมต้องเช็คปลายทางไม่มีไฟออกเลยนะครับปลายทางไม่มีไฟสแตนบายนะครับนั่นหมายความว่าเขาไม่ทำงานเพราะถ้าเขาทำงานเนี่ยมันจะต้องมีไฟออกไปแน่ๆนะครับคำถามต่อมาคือทำไมเขาไม่ทำงานก่อนที่เราจะรู้ว่าทำไมเขาไม่ทำงานเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าเขาทำงานอย่างไรนะครับชุดสแตนบายหรือหม้อแปลงสแตนบายเขามีหลักการยังไงนะครับก็คือให้เพื่อนๆไปไล่ย้อนดูนะครับเกี่ยวกับ Flyback Converter นะที่ช่องผมนะครับไปดูได้ชุดนี้นะครับคือชุดสแตนบายนะครับจะมีหม้อแปลงด้วยกัน3ลูกนะครับหม้อแปลงใหญ่เนี่ยเราเรียกว่าหม้อแปลงชุดเมนหม้อแปลงตัวตรงกลางเนี่ยนะครับเล็กๆลงไปหน่อยนะครับเราเรียกว่าหม้อแปลงเกรดไดบางรุ่นอาจจะมีหม้อแปลงเกรดไดบางรุ่นก็อาจจะไม่มีขึ้นอยู่กับอะไรนะครับขึ้นอยู่กับว่าเขาจะวาง IC ไดเนี่ยไว้ที่ไฟต่ำหรือไฟสูงนะครับเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้นะเครื่องนี้วาง IC ไดนะครับตรงนี้นะเป็น IC ได IC ไดเนี่ยนะครับจะมาจากฝั่งไฟต่ำนะครับจะส่งผ่านสัญญาณการไดผ่านหม้อแปลงเกจไดนะครับแล้วก็มาไดมอสเฟตนะครับซึ่งอยู่บนไฟสูงเนี่ยนะครับไดกระตุกหม้อแปลงตัวเนี้ยนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ใช่กระตุกนะครับบางทีอาจจะเป็นระบบฮาร์ปบิตนะครับเป็นระบบที่มีการดันไฟเข้าหม้อแปลงนะครับเกิดการเหนี่ยวนำเป็นจังหวะนะครับเราเรียกว่าระบบฮาร์ปบิตคอนเวอร์เตอร์นะครับบางอันอาจจะเป็น two switch flyback ก็ได้บางอันอาจจะเป็นระบบ flyback ก็ได้หมดนะครับได้หมดนะหม้อแปลงตัวนี้คือหม้อแปลงสแตนบายนะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยหม้อแปลงเกรดไดก็จะลูกเล็กนะวิธีสังเกตถ้า power supply นะครับมี3หม้อแปลงแบบนี้นะครับที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับลูกเล็กสุดเนี่ยนะครับลูกเล็กสุดจะเป็นหม้อแปลงเกรดไดที่ใหญ่ต่อมานะครับลูกเล็กต่อมาเนี่ยเราเรียกว่าหม้อแปลงสแตนบายเครื่องนี้ไม่มี IC สแตนบายนะครับด้านหลังเนี่ยไม่มี IC อะไรเลยนะครับไม่มี IC นะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องนี้เราตรวจซ่อมเฉพาะด้านหน้าเรามาดูเครื่องนี้ไม่มี IC standby นะครับแล้วเขากำเนิดสัญญาณพันยังไงนะครับเขากำเนิดสัญญาณพันด้วยระบบ Self Oscillating นะครับมี C 2ตัวนะครับช่วยในการสวิตช์สัญญาณนะครับปิดเปิดสลับกันนะครับผ่านทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะส่งสัญญาณมาไดขาเกตตัวนี้นะครับสัญญาณขาเกตตัวนี้ไดเป็นจังหวะนะครับถ้า C ค่าน้อยนะครับ C ที่เป็นระดับ Pico Farad นะครับ Pico Farad เนี่ยเขาจะปล่อยประจุได้ไวนะครับนั่นหมายความว่า1ไซเคิลของเขาเนี่ยจะไวมากเขาอาจจะทำงานแบบนี้ปิ๊บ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 แบบเนี้ยปิ๊บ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 แบบเนี้ยนะครับแต่ถ้า C ระดับไมโครฟาราดเนี่ยนะครับอาจจะมีการหน่วงเวลาเยอะนะครับปิ๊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 บนะครับทรานซิสเตอร์ก็อาจจะทำงานหนักนะมอสเฟตก็อาจจะทำงานหนักเนื่องจากว่ามันเปิดนานนะครับเขาจะใช้เวลาปิดเปิดเนี่ยไวนะครับเพื่อลดภาระของมอสเฟตนะครับเขาก็จะปิดเปิดไวปิ๊บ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 นะครับเพราะว่ามอสเฟตเนี่ยทำงานด้วยความถี่สูงตัวนี้คือมอสเฟตไฟสแตนบายนะครับสัญญาณการไดเนี่ยจะมาจาก C 2ตัวนี้นะครับ C 2ตัวนี้จะทำการสวิตช์สัญญาณให้ไวปิ๊บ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 นะครับปิดเปิดสลับกันนะครับไดขาเกตเพื่อกระตุกหม้อแปลงตัวนี้ลงกล่าวนะครับคอนเซปต์ของ Flyback Converter เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับจะวางรูปแบบเหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแค่เราเข้าใจคอนเซปต์นะมันก็จะตรวจหาจุดเสียได้ง่ายๆเลยนะครับ
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับคอนเซปต์ของ Flyback Converter เนี่ยนะครับหรือระบบกระตุกหม้อแปลงหรือระบบพูลนะครับตัวนี้คือหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงนะเหมือนเดิมนะครับวาดกี่ครั้งนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์ก็คือคอนเซปต์นะครับไฟ300โวลต์นะครับ300ถึง400โวลต์นะถ้ามี PFC อาจจะได้ถึง400แต่ถ้าไม่มีอาจจะได้เพียง320นะครับ320นะครับคาปาซิเตอร์นะครับการได้สัญญาณขาเกตเนี่ยจะต้องใช้สัญญาณปิดเปิดนะครับปิดเปิดการได้ขาเกตเนี่ยจะต้องปิดเปิดเป็นจังหวะนะครับเพื่อให้หม้อแปลงเนี่ยทำการปิดเปิดเป็นจังหวะนะครับปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดเนี่ยกระแสไฟถึงจะโยนข้ามฝั่งไปได้นะครับกระแสไฟถึงจะโยนข้ามฝั่งไปได้นะครับเวลาออกไปก็จะเรียงกระแสนะครับเป็นกระแสตรงแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เอาไปใช้งานนะครับออกเป็น5โวลต์ตัวนี้ก็เป็นกราวนะครับแบบนี้นะครับเวลาที่เขาสวิตช์เนี่ยนะครับจะเกิดสนามพลังเป็นกระแสสลับนะครับไฟถึงจะโยนข้ามฝั่งได้แต่ถ้าเป็นไฟกระแสตรงเปิดอย่างเดียวเปิดตลอดนะครับตรงนี้จะไม่เกิดงานเปิดอย่างเดียวเปิดตลอดเนี่ยกระแสไฟก็จะวิ่งตลอดเลยวิ่งตลอดไหลก็ถ้าเกิดเปิดตลอดเนี่ยมันตรงขดลวดตรงนี้มันจะเป็นเหมือนสายไฟเส้นหนึ่งนะครับไม่เกิดสนามพลังนะครับสลับกันนะครับไฟจะโยนข้ามฝั่งไม่ได้นะครับแต่อาจจะเกิดสนามพลังอยู่ตรงนี้เกิดได้นะครับแต่จะไม่เกิดรูปแบบของการสวิตช์สัญญาณนะครับจะเกิดเป็นสนามพลังได้นิดหน่อยนะครับสนามพลังก็คือเหมือนรีเลย์นะครับถ้าเปิดตลอดเนี่ยมันก็จะเหมือนรีเลย์นะครับมันก็จะดูดเฉยๆนะครับจะดูดโลหะหรือสนามพลังจะวิ่งข้ามไปไม่ได้แต่ถ้ามีการปิดเนี่ยสนามพลังจะกลับฝั่งฟึบเนี่ยพอจังหวะที่กลับฝั่งนี่แหละนะครับไฟจะกระโดดข้ามไปได้เนี่ยแบบนี้นะแล้วเวลาที่เขาสวิตช์มอสเฟตเนี่ยก็จะลงกราวก็คือขั้วลบของคาปาซิเตอร์ตัวใหญ่บางเครื่องอาจจะลงกราวเลยนะครับบางเครื่องจะผ่าน R field R ตัวนี้จะมีค่าต่ำๆนะครับประมาณ 0.2 ถึง10โอห์มก็ได้ถึง10โอห์มได้หมดไฟสแตนด์บายไม่ออกเนี่ยมันก็หมายความว่าชุดหลักเขาเนี่ยไม่ทำงานอยู่แล้วชุดหลักไม่ทำงานเพราะถ้าชุดหลักทำงานมันจะต้องมีไฟแน่ๆนะครับแล้วคราวนี้เราจะตรวจสอบยังไงเราก็ต้องตรวจสอบอย่างน้อยเราก็ต้องตรวจสอบ MOSFET ก่อนแหละนะครับ MOSFET เนี่ยนะครับวัดง่ายๆนะครับวัด MOSFET เนี่ยนะครับสายสีแดงจับขาซอสนะครับสายลบจับขาเดรนนะครับแบบนี้นะครับต้องมีค่าตกค่อม 0.4 เกจเทียบซอสเดนเทียบซอสนะครับเดนเทียบซอสเนี่ยจะต้องไม่มีค่าตกค่อมนะครับซอสเทียบเดนนะครับจะต้องมีค่าตกค่อม 0.4 นะครับ 0.4 ก็คือไดโอดตัวนี้นะครับก็คือถือว่า MOSFET ดีนะครับถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขแล้วก็วัดตัวต้านทานตรงนี้นะครับตัวต้านทานเนี่ย 0.2 โอห์มหรือ10โอห์มเนี่ยนะครับได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าตัวนี้ขาดเท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราวัด MOSFET นะครับมันดีนะครับตัวต้านทานตัวนี้ไม่ขาดจุดที่เราจะวัดตัวต่อไปนะครับก็คือชุดที่ให้กำเนิดสัญญาณความถี่ที่มาปิดเปิด MOSFET ตัวนี้เป็นจังหวะปิดเปิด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 ถ้ามันเป็น IC นะครับเราก็ต้องดูเบอร์แล้วก็ไปค้นหานะครับว่าขาไหนเป็นขาไหนแต่ถ้าเป็นชุด Self Oscillating นะครับเราก็จะต้องวัด C นะครับ C มีความจุไหมตัวต้านทานขาดไหมซีเนอร์ไดโอดเป็นยังไงออปโตเป็นยังไงนะครับหลักการเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปวัดก่อนเลยนะครับวัด MOSFET standby นะแล้วก็วัด R field นะครับมานะครับคอย standby วางอยู่ตรงไหน MOSFET standby ก็จะอยู่ตรงนั้นนี่คือ MOSFET standby นะครับเนี่ยตัวนี้นะวัด MOSFET ก่อนนะครับพลิกไปได้นะครับตัวนี้คือขาเกจเดรนซอร์สนะครับ
MOSFET standby นะครับขาเดรนเนี่ยส่วนมากจะแตกกับไฟ400หรือแตกกับหม้อแปลงนะครับเนี่ยก็แตกจริงๆนะนี่คือหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงขาเข้านะครับอันนี้คือไฟ400นะตัวนี้คือไฟ400นะไฟบวกนะครับนี่คือหม้อแปลงขาเข้านะครับเชื่อมกันหม้อแปลงขาออกเชื่อมกันนะครับหม้อแปลงขาออกนะครับแล้วก็เชื่อมกับขาเดรนของ MOSFET นะครับนี่คือขาเดรนของ MOSFET ตัวนี้คือขาซอสนะครับเนี่ยขาซอสขาซอสนะครับเราวัดย่านไดโอดนะครับเทียบเดรนนะครับขาซอสเทียบเดรนนะครับไม่มีค่าตกค่อมนะครับไม่มีค่าตกค่อมไดโอดเลยนะครับค่าตกค่อมไดโอดเป็น 1,200 นะครับไม่ใช่นะไม่ใช่ค่าตกค่อมจะต้องได้ 0.4 แสดงว่า MOSFET มีปัญหาครับตัวนี้นะครับวัดสลับกันถ้าเท่ากันเนี่ยยิ่งมีปัญหาเลยวัดสลับกันไม่เท่านะครับวัดสลับกันไม่เท่าแสดงว่า MOSFET เสียครับไม่ใช่ช็อต MOSFET เสียนะครับไม่สามารถ fast recovery ได้นะครับเนื่องจากว่าไม่มีไดโอดนะครับค่าไดโอดหมดไปแล้วนะครับไม่มีเนี่ยตัวนี้ MOSFET standby มีปัญหาคราวนี้เราก็ไปวัดตรงR field นะครับแล้วก็จินตนาการเอานะครับขาซอสใช่ไหมตัว R คือตัวไหนนะครับตัวนี้คือไฟลบนะครับเนี่ยตัวนี้ไฟลบนะตัวนี้ไฟลบเนี่ยไฟลบไฟลบมานี่นะครับนี่เห็นไหมไฟลบตัวนี้มีตัวต้านทานตัวหนึ่งนะครับตัวนี้คือตัวไหนนะครับนี่เราก็จับหมายไว้นะครับตัวนี้ก็คือตัวต้านทานตัวนี้นะครับเนี่ยตัวต้านทาน R field นะครับคราวนี้เราก็ดูนะครับว่ามันมีสีอะไรบ้างนะครับดูนะครับสีอะไรเอ่ยนะครับน้ำตาลแดงทองนะครับน้ำตาลแดงทอง R field 1.2 โอห์มนะครับ R field 1.2 โอห์มนะครับเพราะว่าตัวคูณเป็นสีทองคือ 0.1 นะครับ 0.1 นะครับก็คือเอา12มาคูณ 0.1 ก็ได้ 1.2 นะครับ 1.2 นะวัดตัวต้านทาน R field ครับวัดย่านโอห์มก็ได้นะครับจะต้องได้ 1.2 โอห์มครับตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับได้ 2,000 โอห์มนะครับ 2K หรือ 2,000 โอห์มตัวต้านทาน R field ยืด MOSFET ไม่สามารถสวิตช์สัญญาณได้เร็วไม่ได้ R field ยืดนะครับ R field นะเปลี่ยน R field 1.2 โอห์มเปลี่ยน MOSFET นะครับแล้วมาทดสอบดูไม่รู้เหมือนกันว่าชุดกำเนิดสัญญาณจะใช้ได้ไหมนะครับมันเล็กครับวัดไม่ค่อยได้นะครับมันเล็กวัดเราอาจจะวัดซีเนอร์ไดโอดก่อนก็ได้ซีเนอร์ไดโอดอยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็วัดย่านไดโอดดูนะครับที่น่ากลัวที่สุดก็คือพวกซีเนอร์ไดโอดนี่แหละนะครับเนี่ยวัดสลับกันมันขึ้นแปลกๆเนี่ยแสดงว่าไม่น่าได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราแกะ MOSFET ออกเลยนะครับแถบนี้นะครับแกะทั้งแถบออกเลยแกะทั้งแถบออกเนี่ยเพื่ออะไรนะครับที่ต้องแกะทั้งแถบออกเนี่ยนะครับเพราะว่าเราจะต้องตรวจสอบชุดเซลล์ออสซิลเลตติ้งด้วยนะครับเพราะว่า MOSFET มีปัญหาแล้วก็ตรงนี้ซีเนอร์ไดโอดมันมีซีเนอร์ไดโอดเนี่ยต้องแกะแผงตั้งออกครับแผงตั้ง MOSFET นะครับแกะออกเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้วัดชัวร์นะครับของจุดเซลล์ออสซิลเลตติ้งตรงนี้นะครับวัดชัวร์เลยแล้วก็ไหนๆเราก็จะเปลี่ยน MOSFET อยู่แล้วนะMOSFET standby นะครับตรงนี้เราต้องตรวจสอบดีๆนะครับเพราะว่ามันจะได้ใส่ MOSFET เข้าไปครั้งเดียวจบเลยนะครับวัดชุดเซลล์ออสซิลเลตติ้งดีๆนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมไปแกะ MOSFET ออกนะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม